ญจนบุรีคึกคักสวนสัตว์เปิดซาฟารีพาร์คครอบครัวและคู่รักแห่เที่ยววันวาเลนไทน์ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับบรรยากาศวันวาเลนไทน์ 14 กุมภาพันธ์ที่สวนสัตว์เปิดซาฟารีพาร์คอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีเป็นไปอย่างคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้ามีกลุ่มครอบครัวและคู่รักเดินทางมาท่องเที่ยวพักผ่อนและทำกิจกรรมร่วมกันอย่างต่อเนื่องท่ามกลางอากาศสดใสนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติต่างพาบุตรหลานนั่งรถชมสัตว์แบบใกล้ชิดในโซนซาฟารีพร้อมให้อาหารยีราฟม้าลายและกวางท่ามกลางรอยยิ้มและเสียงหัวเราะขณะที่คู่รักหลายคู่เลือกเก็บภาพความประทับใจท่ามกลางธรรมชาติและสัตว์นานาชนิดเพื่อเป็นที่ระลึกในวันแห่งความรักนายปราโมช ประสบสุขโชคมณีรองผู้จัดการบริษัทสวนสัตว์เปิดซาฟารีพาร์คแอนด์รีสอร์ทจำกัดอายุ 45 ปีเปิดเผยว่าวันวาเลนไทน์ปีนี้มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวต่างชาติและชาวไทยเพิ่มขึ้นกว่าปกติโดยเฉพาะกลุ่มครอบครัวที่ต้องการใช้เวลาร่วมกันและกลุ่มแฟนที่มองหาสถานที่ท่องเที่ยวบรรยากาศแตกต่างจากร้านอาหารหรือห้างสรรพสินค้านอกจากนี้ทางสวนสัตว์ยังจัดกิจกรรมพิเศษต้อนรับวันแห่งความรักอาทิมุมถ่ายภาพทีมวาเลนไทน์และโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคู่รักทั้งนี้สวนสัตว์เปิดซาฟารีพาร์คถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรีที่เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสป่าอย่างใกล้ชิดในบรรยากาศธรรมชาติและเป็นอีกหนึ่งจุดหมายยอดนิยมสำหรับการพักผ่อนในช่วงวันหยุดพิเศษซึ่งสวนสัตว์เปิดซาฟารีพาร์คแอนด์แคมป์บ่อพลอยเปิดให้บริการทุกวันรวมวันหยุดนักขัตฤกษ์ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิการายละเอียดการเข้าชมและค่าบริการค่าเข้าชมชาวไทยผู้ใหญ่200 บาทและเด็กสูงถึง 90-120 เซนติเมตร100 บาทสูงไม่เกิน 90 เซนติเมตรเข้าฟรีค่าเข้าชมชาวต่างชาติผู้ใหญ่550 บาทและเด็ก350 บาทตารางการแสดงโชว์ช้างมีรอบ 10 โมง 13 นาฬิกาและ 14 นาฬิกา 30 นาทีวันเสาร์และวันอาทิตย์เพิ่มรอบ 11 นาฬิกา 30 นาทีและ 15 นาฬิกา 30 นาทีโชว์จระเข้ 11 นาฬิกา 14 นาฬิกา 15 นาฬิกา 30 นาทีวันเสาร์และวันอาทิตย์เพิ่มรอบ 13 นาฬิกา 30 นาที 15 นาฬิกาและ 16 นาฬิกา 30 นาทีโซนโชว์จระเข้อาจมีการปิดปรับปรุงชั่วคราวเป็นช่วงๆโดยกิจกรรมแนะนำสามารถนำรถส่วนตัวเข้าไปขับชมสัตว์ในโซนสวนสัตว์เปิดได้เองหรือใช้บริการรถบัสของทางสวนสัตว์ฟรีรวมในค่าตั๋วเพื่อให้อาหารยีราฟและม้าลายอย่างใกล้ชิดสำหรับผู้ที่ต้องการถ่ายรูปบนรถกับยีราฟแบบส่วนตัวแนะนำให้จองล่วงหน้าผ่านทาง Facebook Safari Park กาญจนบุรีเนื่องจากคิวเต็มค่อนข้างเร็วด้านมิสเตอร์ไมเคิลนักท่องเที่ยวชาวโปแลนด์เปิดเผยว่าเป็นครั้งแรกที่ได้เห็นน้องช้างเล่นกีฬาเตะฟุตบอลโดยที่ต่างประเทศไม่มีแบบนี้ส่วนตัวรู้สึกประทับใจมากคนไทยน่ารักใจดีก็จะไปบอกเพื่อนๆว่าให้มาเที่ยวประเทศไทยเยอะๆอาหารประเทศไทยอร่อยผมชอบประเทศไทยมากผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าวันนี้ช่วงบริการโชว์ของน้องช้างผู้สื่อข่าวยังได้ลงไปร่วมกิจกรรมการนวดตัวจากน้องช้างสร้างเสียงหัวเราะและรอยยิ้มจากผู้ชมตลอดของกิจกรรมดังกล่าวอีกด้วยสำนักข่าวกาญจนบุรีเวสต์นิวรายงานก็น้ำมันสิ Black Panther เสือดาวดาวเสน่ห์เสือดาวอยากรู้ทำไมประตูอัตโนมัติประตูมันเปิดเองเห็นไหมคะดูเสือห้ามเปิดลูกดูเสือดูสิเดี๋ยวเขาเข้าไปนอนในนั้นเนาะใช่แล้วเยอะว้าวตลกมีอะไรบ้างในนี้เสืออะไรกันมีเสือมีเสือดาวกับเสือดำค่ะมีเสือดาวเยอะมากเลยนะเสือดาวอ่ะแล้วเสือดำอ่ะเสือดำก็มีเหมือนกันนอนหลับไม่ตื่นเลยเสือดาวทำอะไรอยู่เสือดาวทำอะไรอยู่คะนอนอยู่ค่ะเราเล่นจ้ะเล่นยีราฟหน่อยเสือดาวดุ้งตัวพวกนี้ก่อนตัวเล็กๆไม่จะให้มันไม่
ที่ไหนแล้วนั่งหลับลูกมันปุ๊บโอเค เอาให้อีกแล้ว กินสิ กระ เธ ปุก อก็ขี้เกียจเหมือนเราเลยอ่ะเลยก็ไม่ลงเธอก็ไม่ลุกเก๊ขยับมาใกล้ๆสิลูกเอาให้สิ อุ้ย เอาปล่อยมือลูกปล่อยมือ น่า ไป กินแล้วล่ะ อืม มาเร็ว มาเร็วเร็วเร็วมาเจ้าตัวน้อยเอา นี่ไงให้สิให้มาเร็วใจเย็น เร็วอีกเปล่า เอาสิเอาอันนี้สิเอายาวๆสิคะนี่กันนี่โอเคบายนี่อันนี้นี่เท คุณ เท นะจ๊ะพี่หลานกินยาวๆดีเล นี่ ย อันนี้จะเอาหัวมันก็มาด้วย มันจะเข้าน้องมาหาเลยแม่ป้อนเองสิเอาแม่ หนูก็มาให้สิลูก ต้องแผ่นชุยชุย เจอเยอะ อืมมา ๆเยอะ ให้ดิ ไม่เอาแล้วเฮ้ย เธอก็ให้มาลายสิเอ้า ไม่เอาฉันกลัว ไม่ต้องกลัว อีกไหมจ๊ะมา มา ลาย ลาย มาลายจ๋า แอม ชอบกินเหรอจ๊ะคนละคำนะจ๊ะ น้อง แต่เมื่อกี้น้องใส่เท้าเข้าไปด้วยแหละ พอแล้วเดี๋ยวไปให้น้องข้างในต้องไปหลบ อะไรคะ จระเข้ค่ะ โอเคไป้าย ตายเลย
น่อยแล้ว200 กิโลกรัมแล้วโครงช้างทำไมเขาเอาลูกที่ใช้รากไม้แล้วเขาไม่เอาภาษาที่ให้ชมเขาให้แบบนี้อ่ะโหพี่สุดหล่อเชิญด้านในนะครับผมเรียบร้อยขอบคุณขอบคุณน้องเสื้อเขียวหนูไม่ยืนข้างหลังลูกน้องเสื้อม่วงนั่งครับน้องเสื้อเขียวต้องไปจับรองหลังน้องเอาไว้ลูกเอายิ้มหน่อย 5% today ยิ้มหน่อยต้องยิ้มหน่อยโอ้ยร้ายขายเจ้าคนสุดท้ายครับหมดแล้วหมดเลยนะครับเอาละครับวิ่งยาวๆมาแล้วหัวเลยไปโอ้โดนป้าโอ้Michael. Where you come from Ah, Polish. ความรู้สึกเป็นไงครับ It's nice. I like it. It's nice. The animals look happy. So, yeah, it's fun. And I didn't expect the elephant can kick the ball so good. ใช่ค่ะเขาบอกว่าเป็นครั้งแรกที่เขาเห็นช้างแบบเล่นกีฬาได้เพราะว่าที่ต่างประเทศจะไม่มีการเล่นกีฬาแบบเตะบอลอย่างนี้กับช้าง แล้วนี่ ประทับใจ แล้วเขามาประเทศไทยครั้งแรกไหมครับ This is your first time here in Thailand Yeah. I've been here 3 years. ใช่ค่ะเขาอยู่ที่เข้ามาที่ตลาดครั้งแรก ครั้งแรกมีอะไรอยากฝากชวนเพื่อนๆประเทศเขามาเที่ยวประเทศไทยกาญจนบุรีบ้าง Have anything to say to European like what you wanna tell them like About, teach them everything about Thailand? Great weather all year long. It's very safe everywhere. Great food. And Thai people are so nice. And also places like this. I mean, there's always something cool to see and go and visit another city. It's a great country. I like it here so much. เขาว่าไงบ้างนะครับ But I thought you would translate. เขาบอกว่าคนไทยมีน้ำใจแล้วก็น่ารักมากๆอยากให้เพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะคะเข้ามาชมบ้านเรามา
you